การที่เรานะครับเห็นพระสัญญาแต่ไกลมองการไกลติดตามพระเจ้าวันนี้นะสัตย์ซื่อมาโบสถ์ไม่ใช่2 ปีก็ทิ้ง3 ปีก็ทิ้งหรือเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับเลิกสารวนกับกินน้ำส้วมนะครับฟังเพลงชาวโลกสารวนอยู่กับเรื่องไร้สาระนะครับมองการไกลเป็นคนติดตามพระเยซูนะครับมองการไกลเนี่ยท่านจะรับพระสัญญาแต่ไกลคือมันอาจจะไกลผมไม่รู้รุ่นหลานรุ่นเหลนท่านหรือเปล่าแต่แน่นอนนะครับมันจะเป็นจริงบนชีวิตของท่านนะครับเราจำเป็นจะต้องไม่ออกจากพื้นที่ความเชื่อเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างสัตย์ซื่อตลอดชีวิตของเราเพราะว่าไงครับมันอาจจะไม่ได้จบที่รุ่นของเราพระพรมันอาจจะไม่ได้จบที่รุ่นของเราก็ได้มันจะไปจบที่รุ่นเหลนของเราก็ได้มันอาจจะไปเกิดผลมากในรุ่นลูกเราก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ